มันไหม้ตอนไหนอ่ะไม่รู้เลยฮะตอนนี้แล้วเชื่อมังนี่ได้ชิบหายเลยนะเนี่ยบุ้มเลยฮะ พี่เห็นตอนไหนอ่ะ ผมเพิ่งมาสัก15 นาทีได้พี่ อยู่ในนี้อ่ะพี่อยู่ในนี้เหรอ ใช่ฮะอย่าเข้าไปเลยพี่อันตรายถ้าด้านหน้าน่าจะออกไปเก็บก่อนได้นะพี่แต่ตรงนี้อันตรายแม่ทีนี้แม่เข้าเลยทีมงานไปไหนวะเนี่ย